ตุ๊กกี้มองกล้องหน่อยลุงเรียกก่อนลุงแอมเรียกก่อนโน่นโอ้โหตุ๊กกี้เดี๋ยวเอากำลังเด็ดที่โน่นดูลุงแอมปิ๊งปิ๊งบ๊ายบายเจอดอกน้อยแกนี่เป็นไร่ของปู่เจี๊ยกนะครับเก็บมาเร็วไปยิงนี้บ้างเร็วนี่แหละเวลาหาไปเจอเวลาอย่างนี้เจอไม้ปักไว้ดินึกเอาไว้วันนั้นกูเจอตรงนี้ด้านซ้ายมือนี้เป็นไร่พริกนะครับ